ามารถเลือกลงได้ที่นางรองประโคนชัยปราสาทสังขะแยกนาเจริญขุขันธ์แยกบางกู่แยกวังหินและแยกห้วยขาไปทางที่จังหวัดศรีสะเกษหากท่านประสงค์จะลงณจุดใดแจ้งสุภาพรนะคะกฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และก็จะเป็นแอลกอฮอล์บนรถและทุกท่านต้องเขียนขัดนิรภัยตลอดการเดินทางผู้ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทกรุณาปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อเป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นและต้องใช้แอร์จำกัดความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวเรือค่ะสุภาพรยินดีรับใช้ค่ะ